ปลาชายอย่าลืมไม้ด้วยนะคะเราจะมาเสียบไม้กันครับมาแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปิ้งกันครับเสร็จแล้วนะครับผลงานผม